ดีค่ะon holiday นะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะเห็นไหมคะได้คุณตุ๊กตามาด้วยความสดใสเลยวันนี้สีแดงเลยเว้ยนะเว้ยสีแดงนะคะเว้ยนะคะนะวันนี้จะพาไปเที่ยวใต้ทะเลใครเคยไปทะเลบ้างคะเคยไปทะเลไหมคะวันนี้จะพาไปเที่ยวใต้ทะเลใต้ทะเลเราจะเจอสัตว์อะไรบ้างนักเรียนเคยเห็นสัตว์อะไรบ้างคะต้องมีปลาทะเลแน่ๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใต้ทะเลมีสัตว์อะไรบ้างตื่นเต้นเลยนะคะแม่ครูก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันกับเด็กๆเลยนะคะวันนี้ Whale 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 Seahorse whale ต่อไปนะคะ Squid ออกเสียง2 ครั้งนะคะออกเสียงตาม2 ครั้งนะคะคุยแปลว่าปลาหมึกนะคะปลาหมึกนะเป็นปลาหมึกเล็กนะคะปลาหมึกด้วยนะคะปลาหมึกนะคะน่ารักตาแป๋วแหววเลยนะคะต่อไป Seahorse Seahorse ทะเลฮอดแปลว่าม้าเป็นม้าน้ำนะคะเป็นม้าน้ำ Seahorse ออกเสียง S นะคะ Seahorse ต่อไป Jellyfish ก็คือแมงกระพรุนนะแมงกระพรุนเหมือนเจลลี่นะคะมีพิษนะคะแมงกระพรุนมีพิษนะคะต้องระวังนะคะมันจะเป็นตัวที่ขาวๆใสๆอยู่ในท้องทะเลนะคะ Crab คือปูนั่นเองนะคะปู crab แปลว่าปูนะคะแล้วเจออะไรอีกบ้างนอกจากปูแล้วเจออะไรอีกคะ Dolphin คือเด็กๆทายได้ไหมคะตัวอะไรใช่แล้วปลาโลมานั่นเองนะ Dolphin ต่อไป Shark ชอบกินเนื้อเด็กป .2 เลยนะไม่ใช่นะชอบกินเนื้อนะฉลามเป็นนักล่านะShark ออกเสียงให้ชัดเจนไหมคะ Shark ต่อไป Starfish มาจากคำว่าสตาร์ที่แปลว่าดวงดาว Starfish แปลว่าปลาเป็นปลาลูกดวงดาวนะง่ายๆเรียกว่า Starfish โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปกิจกรรมฟังเพลงกันต่อไปเลยนะคะ What can you see under the sea? What can you see under the sea? I can see a whale. I can see a squid. I can see a seahorse. I can see a jellyfish. I can see a whale. I can เป็นไงคะได้ดีแหละนะ I can see หมายถึงว่าฉันสามารถที่จะเห็นอะไรบ้างอยู่ใต้ท้องทะเล Under the sea ฉันสามารถที่มองเห็นปลาวาฬสิ่งต่างๆคำศัพท์ต่างๆที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะนี่ whale squid jellyfish seahorse crab dolphin แล้วก็ shark starfish ตัวนึงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ starfish เดี๋ยวเรามาดูกันจะเจออะไรกันบ้างเดี๋ยวแม่ครูขอเลื่อนกันแป๊บนึงนะคะสตาร์ทก็คือเริ่มต้นนะคะเราจะมาเริ่มต้นทายคำศัพท์ว่าสัตว์ต่างๆชื่ออะไรบ้างดูรูปภาพนะคะชื่อตอนที่เวลาที่เขาพูดนะคะว่าคำศัพท์นี้คือสัตว์อะไรนะคะเดี๋ยวเราไปคิดเลยนะคะเราต้องช่วยที่กระต่ายดำน้ำนะขึ้นไปเรือที่ได้นะโอเคสตาร์ท Can you see the dolphin? dolphin ตัวไหนคะ dolphin whale squid seahorse jellyfish crab I can see a dolphin. I can see a squid. I can see a squid. ตัวอะไรคะ squid ปลาหมึก Oh yeah, I can see a seahorse. seahorse ตัวอะไรคะ seahorse I can see a seahorse. Wow, I can see a whale. ตัวอะไรคะ whale ตัวใหญ่ที่สุดเลยคือ Yeah, I can see a jellyfish. jellyfish นี่ Oh yeah, I can see a seahorse. seahorse Cool. Can you see the jellyfish? jellyfish อีกแล้ว I can see a dolphin. dolphin
สิ่งอีกแล้ว Yep, I can see a starfish. ตาผิดโอ้นี่ไงตาดวงดาว Good. I can see a whale. I can see a whale I can see a whale whale I can see, yep, a whale. เดี๋ยวเล่นเกมเรียบร้อยฟังเพลงเล่นเกมเรียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทบทวนบทเรียนนะคะว่าวันนี้ที่เราเรียนมีอะไรบ้าง What can you see What can under the sea? อ่า I can see, I can see, I can see a whale. I can see a squid. I can see a seahorse. I can see a jellyfish. And together now, whale. I can see a whale. Squid. I can see a squid. Seahorse. I can see a seahorse. Jellyfish. I can see a jellyfish. Yay! Excellent. Very, very good. What can you see I can under the sea? under the What can you see Can you see it? under the sea? Have a listen. I can see a crab. Crab. I can see a dolphin. I can see a shark. I can see a starfish. And together now. I can see a crab. I can see a dolphin. I can see a shark. I can see a starfish. Yay! Excellent. Well done. Let's go try the song ย song. อดเยี่ยมนะคะยอดเยี่ยมเดี๋ยวเรามาดูคำแปลกันนะคะ under the sea นะใต้ท้องทะเลนะคำนี้นะคะ under the sea พูดตามสิคะเด็กๆ under the sea under the sea ใต้ท้องทะเลนะคะ วันนี้เป็นไงคะสนุกไหมคะสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นตุกตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมมารับใบงานรับนมแล้วก็รับเงินอาหารกลางวันด้วย เจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆบ๊ายบาย say goodbye